ก่อนเราจะเข้าเนื้อหาหลักกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ